การเดินทางของจุเฮา2 คนกะสีลำบากแน่พี่น้องครับได้บ่ได้บ่โอ้เด็กหนึ่งเตรียมพร้อมอย่าเฮ็ดผลิกได้มีอยู่3 ปีคือเดียวเลยเนาะเฮ็ดสายความแห้งเป็นประโยชน์บ่นดอุ้ยนี่คล้ายๆคือเบอร์ผักกูดแต่เมียนเบอร์ผักกูดทำเย็นที่สุดเลยน้ำนี่สบายดีทุกคนสบายดีกันอีกเทื่อนึงนะมื้อนี้พบกันในเวลาบ่ายๆทุกคนเลยมื้อนี้ช่วงเฮาสิมีจุดประสงค์สิรีวิวเส้นทางมื้อให้ทุกคนเบิ่งนะอันนี้เฮากำลังเก็บเครื่องเก็บของเรียบร้อยละเก็บกำสัมภาระเบิดทุกสิ่งทุกอย่างสิพาบ่นดเดินทางเลาะตามสายผู้ที่เฮาเห็นทางหลังนี่นะสิพามื้อพุ่นแหละแถวจุดสุ่มเตียงตูบหรือจุดสุ่มผาบังตามติดวิถีชีวิตของบรรดาพี่น้องชนเผ่าบรูเฮาที่อาศัยอยู่ตามเขตผู้ดอยของเมืองเซปูนนะฝากพี่ๆน้องๆเบิ่งยังคิดฮอดคิดถึงสหายท้องสีอ่ะขอบมกขอบเจอหลายๆผ้าข้าวผ้าน้ำอันโยนกินนับแต่หนูกระปูพี่ชังนะมื้อหน้ามาหยาบไหมว่าสิเฮาป่าก็บ่ได้เฮามีพบต้องมีจักโอเคเฮา2 คนสิเดินทางครับเป็นฝาก FC เข้าไปเป็นกำลังเจอเพื่อนได้ซื้อ2ทอง4 คนดอยแม่นเอาตามขึ้นหน้าจอให้ละคอยกับโน้ตพาเลาะนี่ก็สิเก็บกำเรื่องเล่าในการเดินทางมื้อนี้เฮามีจุดประสงค์สิไปนอนอยู่จุดสุ่มผาบังนะเนื่องจากว่าเครื่องอุปกรณ์เฮาเบิดแบตทุกคนเลยแบตโทรศัพท์แบตกล้องนะ มาพี่ก็ใช้นำกันได้มี power bank คนละหน่วยแต่ว่าก็เบิดเฮานอนเพียงแต่คืนเดียวนะเพราะว่าสหายต้องสีเพิ่นก็มาอยู่นี่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ได้หลายมื้อแล้วล่ะไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วล่ะเพราะว่ามันนี้มีไฟฟ้านะเฮาต้องไปซากแบตเบิดคืนนะเอาติดตามการเดินทางทุกคนในระหว่างการเดินทางมื้อนะทุกคนมื้อนี้ท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้มใหม่แล้วล่ะหน้าฝนจะตกอีกหรือบ่แน่เลยนะ2 ฟ้าทางนี่เต็มไปด้วยป่าเข็มและกับป่ากล้วยป่าทุกคนเลยต้นกล้วยป่าทั้งนั้นเลยที่เฮาเห็นมาเขตนี้นี่อากาศจะเย็นนะทุกคนเลยเย็นผิดปกติกว่าบ่อนอื่นๆนะชาวบ้านก็เฮ็ดไห้ตามแคมทางแถวนี้แหละเห็นมาเขาเจ้ามานะแต่เส้นทางนี่ก็โหดเติบนี่แหละเขาเอิ้นมาเส้นทางเข้าสู่หมู่บ้านลึกลับของเมืองเซโปนหรือว่าได้ว่าเขาแขวงสวรรณเขตก็ว่าแม่นนะบ้านนี้เป็นบ้านสุดท้ายแหละทุกคนที่เดินทางเข้ามาสายนี้โอ้เป็นบ้านที่เปรี้ยวเป็นทางที่เปรี้ยวทุกคนเลยถ้าว่าเฮาเดินทางเมื่อคนเดียวนี่ก็ถ้าว่าตีรถซอดบ่หรือรถเพ่นทางนี่เฮามีสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ถ้าว่าเฮาไม่มีอุปกรณ์ครบสุดทุกคนเลย2 ฟ้าทางเต็มไปด้วยวิวธรรมชาติทุกคนเลยก็จะเดินทางกลับนี่ก็ค่อยกับบ่นดคนพาเลาะนี่ก็สิรีวิวเส้นทางเมื่อทุกคนได้เบิ่งการเดินทางเข้ามาสู่หมู่บ้านแห่งนี้มันสะดวกหรือสบายนะไปติดตามเบิ่งแล้วกันหรือพนักงานขั้นเมืองขั้นแขวงเยอะมาเฮ็ดงานก็สามารถติดตามเบิ่งได้ตามรายการของซุมเฮานี่นะเส้นทางมื้อนี้อัปเดตเส้นทางมื้อจนฮอดบ่อนที่ว่าเส้นทางสะดวกสบายนะจนชุดบ่อนเนี้ยหรือในเลยก็ตามบ่อนธรรมชาติงามๆพวกเฮาสิเอามาฝากพี่ๆน้องๆผู้ที่กำลังพักผ่อนอยู่แต่บ้านไปเฮิรนก็สามารถติดตามรับชมได้เต็มไปด้วยป่ากล้วยอาหารการกินมีกล้วยป่าทุกคนเลยอุดมสมบูรณ์กล้วยป่านี่เมื่อต้มเมื่อเฮ็ดกินกับลาบกับไปเลยกับลาบกับก้อยแซ่บกล้วยป่ามีต้องลงทุนไปซื้อให้มันเสียเงินแถวนี้นะเดี๋ยวเฮามื้อนี้คำว่าเบิ่งนี่แหละครับมันมีคำพวกเฮาก็สิเอาปีกล้วยป่ามือต้มจำแจ่วกินกันนี่นะเพราะว่าเฮามาถ่ายคลิปอยู่เขตชนบทในเฮาก็ยังมีอันอยู่กินต้องได้ซื้ออันอยู่กินหมูเห็ดเป็ดไก่ของชาวบ้านกินน้ำไหนเฮาถ้าว่าเฮาถือมาแต่บ้านนี่ก็เสบียงอาหารเฮาก็มากก็สู้ชาวบ้านกินน้ำแน่มันก็เบิดทุกคนเลยนะเอารีวิวให้ทุกคนได้เบิ่งแต่เส้นทางนี่มันเป้เสียหายเนี่ยช่วงหน้าฝนว่างช่วงเดือนก้อนนะเฮ็ดเธอเส้นทางนี่ตัดขาดนี่มาวันนี้เส้นทางขาดทุกคนเลยมาฮอดแล้วตอนเฮามานี่ก็ยุ่งยากเติบถ้าว่าเพลแลนไปในยามกลางคืนแลนได้ไวนี่ถ้าเพลมีหูจักจุดเส้นทางขาดนี่ก็จะเกิดอุบัติเหตุใดนะทุกคนนะฮอดแล้วจุดทางขาด
ทางหาดทางเฮนแถวนี้เอาต้องได้เอาไปเอาลงเทือละขั้นคือเก้าได้อบัด การเดินทางของจูเฮาสองคนกับสีลำบากแน่พี่น้องถ้าว่ามาออกมาเขตชนบทเนาะก่อนจะได้คลิปหนึ่งมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนี่ก็โอ้ยุ่งยากหลายในการเดินทางพี่น้องได้บ่อยได้บ่โอ้เด็กหนึ่งเตรียมพร้อม อย่าเฮ็ดผลิตได้ผ่านไปด้านหนึง เนี่ยไปด่านนี้ มันคือการท้าทายในการเดินทางทุกคนเลยพวกเขามักประจนภัยอยู่แล้วไปติดตามการเดินทางต่อไปเฮาขึ้นไปนี่จะมีธรรมชาติที่ว่าอากาศนี่เย็นนะเฮากะสิหาเก็บโกโก้ป่ามือกินน้ำแน่ปีนั้นอยู่พุ่นได้พุ่นเดี๋ยวเฮาไปเอาแคมทางเอาสถานที่แห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นที่มีธรรมชาติงามของเขตก็คือเขตจุดสุมพะบังหรือเจียงตู้นะจะเป็นเขตแดนที่เสริมต่อกับเมืองบูรพาแขวงขมนธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์เป็นเขตป่าดงดิบทุกคนส่วนหลายเป็นท่าได้ตัวท่าในหลายนะแต่ว่าเฮาไม่ได้เฮาไปป่าก็เลยไม่ได้เห็นเฮาป่าได้นึงโอ้โหก็มีเยอะนั้นไปเลยถ้าว่าเฮาป่าเฮาจะเห็นมันธรรมศาสตร์อุดมสมบูรณ์ยามเดือน4เดือน5มาอากาศยังเย็นเย็นแถวนี้กล้วยป่าทุกคนอาหารเฮาเฮ็ดบ่ออาหารเฮานะ โอ้ปี ปีกล้วยป่า ปีกล้วยป่า เอาไซส์เฮาสิเฮอบ่อโนดเอาเพราะว่าเราแห้ง ดึงลงมาหรือเปล่า ว้ายดึงลงมาแล้วแหละ เบิ้ง มีดเฮาก็ไม่ได้มี มีด เฮา เฮามีอยู่ในถุงเนี่ยแต่ว่าเฮาขี้คานแกมีอยู่3 ปีคือเดียวเลย เนาะ เฮ็ดสายความแห้งเป็นประโยชน์บ่อโนดอุ้ยนี่เก็บไปเรื่อยๆแนมเด้อทางตีนเด้อยันทะเด้อเอา มีทากกว่านี่ จังหวะบ่เพื่อไว้ได้บ่ถ้าบ่ได้ก็หักหึมเลยเพราะว่ามันเป็นมะแล้วมันสุดอายุเลยล่ะ นี่ เอาข้างเอาเดี๋ยวจังอนามัยเอา หักมาก่อนเนาะ เอาปีนั้นก่อน3 มะ 3 ปีเลย เนาะ เยิ้มกิจกรรมนำทางทุกคน หยับเด้อหยับ เฮ้เลยใครได้บ่อนุชเราแห้งเอ็ด นี่อาหารเฮาไปจำแจ้วกินกับลาบก็แซ่บนะ หมด หมดบ่หมดเอาหักเอาก่อนพูดในพวกมันล้มทับกันแล้วผู้ป่ายมันพูดข้างหน้าพูดนู่นหมากมันพูด สิ หมามันไปกินกับเม้งคักได้ตำแจ้วหน่อไม้ส้มได้3 ปี ยังอีกปีหนึ่งเอาอีกบ่เอาอีก1บ่เด้ผู้เอาอีกหมาก1พอเลย3 มะ 4 มะอยู่นำกันเลยแม่นเด้อเอาอีกบาท1พอเลยบ่อึดแนวกินเนาะ โอ้ยคนในบ้านสิเจ้า ก็ชาวบ้านเขาจังอยู่ได้เนาะ เขาห้องยังมีบอนบ่ จักต้นพี่เหลือบุต้นเขาเอิ้นสลารูคือบอนเนาะคือบอนเอาได้บ่ต้นนี้ ได้เดี๋ยวบ่โนดสิล่มต้นกล้วยให้เบิ่ง โอ้ใครอยู่คนแห้ง มาดีมันพี่น้องมันนี่กล้วยมันนี่กินบ่ได้บ่ ได้แหละมันสุกนะเข้าไปบ่องเหล้าได้บ่มันเฮิมมันเข้าไปบ่องเหล้าฟาดกินบ่ดู มากล้วยเป็นจังซี่พี่น้องหมากบ่ใหญ่เนาะ บ่ใหญ่แก่แล้วบ่เบิ่งดูหักดู ยัง นี่เป็นมิดได้จะคล้ายกล้วยทนี่ได้ นี่แกะให้เบิ่งก่อนนี่ โอ้ยดองเหล้าได้แล้วซำนี่เขาไปดองเหล้าเขาไปป้าบ่เฮิมเขาดองเหล้า
เป็นสมุนไพรเด้ จะเป็นแบบสี่พี่น้องมากกว่าสี่ละ บำรุงสุขภาพผู้ชายเนาะคันได้ยินเขาเว้า แข็งดึก แข็งลึกๆเนาะมักกระแทะของแข็งนะเนาะเสื้อกระตารถตัวพุ่มมันยังมีเต็มคอยแลนไปเอานี่เขาได้อาหารเฮาจิต้มโลจำแจ่วมื้อแรกนะเฮาไม่ต้องกินอาหารหรูๆดอกมาชนบทหากินตามธรรมชาติจังซี่แหละ เนาะโอเคอยู่ได้คักทีนี้ นั่น บรรยากาศเนาะดุนในเขามาเท่านึงเลยเลาะไปในเมืองไรพี่น้องเลยโอ้ยเดี๋ยว ผู้ให้โบกคือในแห่งใหญ่ผู้คือในแห่งใหญ่ผู้แต่อยู่ในพอแล้วซ้ำนี่ อยู่ในเลย อนามัยเพิ่นก่อนเส้นทางสาธารณะรักษาสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน ได้บ่ซ้ำนี่ โอเคได้ละ ได้เนาะ เดินทางต่อเฮาบัดนี้เริ่มสตาร์ทขึ้นภูเลยได้นี่ขึ้นไปเรื่อยๆจุดเริ่มต้นขึ้นภูแล้วเดี๋ยวเฮาค่อยเห็นวิวหมู่บ้านอยู่ลุ่มเลยเดี๋ยวนี้จะเต็มไปด้วยป่าเข็มทั้งนั้นเลยป่าเข็มกล้วยป่าแล้วก็ต้นไม้เยอะไม้น้อยนะอุดมสมบูรณ์มาเขตนี้อากาศปลอดโปร่งอากาศบริสุทธิ์ทุกคนเลยมีได้เวกเลยก็ขี่รถเลาะไปในนี้เฮาก็มีความสุขแล้วในการเดินทางถ้าว่าก็เลยยืดสัมผัสบรรยากาศนี้ต้องลุยมานะทีมงานของเฮานะหาเวลาว่างๆนี่ข้ามากเขตนี้เป็นเขตลึกลับหลายเส้นทางตอนนี้เอาไปพุ่งประมาณ30 ปลายกิโลนะมันจะฮอดเขตที่มันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเอาสิคอยขับรถเมื่อเพื่อทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศในการเดินทางเมื่อนะชมภูผาป่าไม้ไปน้ำวันนี้เราได้เดินทางมาฮอดจุดน้ำตกทุกคนเอ้ย ลาวเที่ยวลาวเอามาเห็นจุดน้ำตกอีกแห่งหนึ่งของในระหว่างการเดินทางทุกคนในระหว่างการเดินทางเมื่อออกจากบ้านละเวินมันจะมีแรงน้ำตกอยู่2-3 บ่อนแต่เป็นแรงน้ำขนาดน้อยๆแต่มันมีความงามนะทางด้านธรรมศาสตร์ทุกคนก็เลยเยอะทุกคนได้เบิ่งสีพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งก่อนน้อยนึงนะเป็นน้ำที่ใสเย็นๆเลยอยู่ที่นี่นะเต็มไปด้วยมีหัวต้นเปลือกมันคล้ายๆคือเกือบเบอร์ประกูดยักษ์ทุกคนเลยลงไปลุมนี่ก็เส้นทางแต่เก่าเลยเส้นทางมันอยู่พุ่นแต่เก่าเดี๋ยวนี้เขาพูนดินขึ้นมานะแต่เก่ามีพุ่นลงไปนี่จะอุดมสมบูรณ์ลายแม่น้ำนี่จะไหลลงไปเรื่อยๆจะตกเชื่อห้วยเซบังไฟนะสาขาย่อยของเซบังไฟพืชต้นไม้ทุกชนิดเลยเฮามีหูจักว่าพืชชนิดเลยได้แต่เยอะทุกคนได้เบิ่งก็เลยมารีวิวเส้นทางให้ทุกคนได้เบิ่งวิวภูผาธรรมชาติน้ำตกทุกคนมาอาบน้ำมาล้างหน้าอย่างนี้โอ้โหแจ่มเลยนะเป็นบ่อนช่วยหน้าล้างตาเนื้อยำหน้าฮ้อนคือเบอร์ประกูดแต่เมียนเบอร์ประกูดน้ำเย็นที่สุดเลยน้ำถ้าว่าได้งบประมาณนี่ต่อลงบ้านเขาได้เลยได้เอาไปเฮ็ดน้ำลิ้น
ก็ลงบ้านชาวบ้านได้เลยนะขึ้นไปขึ้นนี้มันจะเป็นน้ำตกตาดอีกครั้งโอ้มาวันนี้จะมืดหน่อยนึงทุกคนนะ ป้านี่เป็นป้าดุงดิบหรือว่าป้าอาถรรพ์กับว่าเมนก็เลยเดินทางบางเขตนี้ห้ามมีเฮอเว้าทุกที่ทุกเด่นนะมีเฮอเว้าความเพ้อมีเฮอเว้าแบบลบลู่มีเฮอเว้ามินประมาทเด้อทุกคนเลยถ้าเว้าเพลิมีเสื้ออย่าลบลู่มันคือป้าอาถรรพ์ป้าดุงดิบเขตละวิ่งละเวิร์ดนะไปเบิ่งก่อนน้ำนี่มันจะง่ามมันจะใสเย็นถ้าว่าฮอนย่ามเดือน4เดือน5น้ำตัวนี้จะแห้งเลยทุกคนน้ำตัวนี้จะแห้งไปโอ้โหอันนี้คือคล้ายคือเบอร์ผักกูดแต่มันมีแม้นผักกูดลักษณะคล้ายๆคือเดียวเลยกับผักกูดย่ามมันกระคืนมากกระปูค่ายกระปูหินจะออกมาหาอยู่หากินแถวนี้แหละโอ้โหธรรมชาติสวยงามอันนี้นี่เบอร์เลยลำต้นเป็นกระตุ้นกระตี้คล้ายๆคือหนังบงก็เล่นน้ำตกตาดขนาดน้อยทุกคนมาเห็นแล้วมันซื้นอกซื้นเจอถ้าว่าเขาจะขึ้นเขาต้องปีนขึ้นไปนี่ปีนแล้วก็เลาะไปหั่นนะแต่ว่าเขาไม่ยึดเส้งก็เลยขึ้นไปแล้วมันชิลงยะยันเกิดอุบัติเหตุนะเขามาฮอนนี่โอเคแล้วอันนี้คือจุดหนึ่งเป็นจุดที่ว่าน้ำตกตาขนาดน้อยอยู่ในช่วงฤดูเดือน10 เดือน11น้ำตัวนี้จะยังทำนี้อยู่แต่ว่าต่อไปอีกก็จะเป็นเดือน12เดือน1เดือน2เดือน3แต่น้ำตัวนี้ก็เริ่มน้อยลงไปนะพอญาติเดือน4เดือน5น่าจะแห้งทุกคนเนี่ยเพราะว่าเป็นน้ำที่น้อยก็ เป็นกำลังกับเป็นป่าธรรมชาติทุกคนเนี่ยมันจะไหลเป็นชั้นลงมานะเฮาขึ้นไปฮอดพุ้นแล้วขึ้นไปฮอดยานเถิงมันจะมีอีเป็นยานคล้ายๆคือกับโหคันไดเฮิ่นนะทีมงานเฮามีกล้าหึ่น เกือบมื่นมันนี่แม่นเกือบประจนภัยได้คือเกือบคอยในเกือบประจนภัยเกือบชนิดนี้มันจะเกาะติดกับกี่หินปีนรอบเมืองหรือเปล่าขึ้นบ่ได้เนาะบ่ได้เศร้าได้เฮาขึ้นไปนี่เฮาจะลงนี่ลงมาหญ้าได้เช้านี้รีบล้างหน้าก่อน ล้างหน้าดีๆ